สวัสดีค่ะดีไซน์บายวันในคลิปนี้เราจะมาดูวิธีวางผ้าตัดเย็บเสื้อลูกไม้คอเหลี่ยมรูดหัวแขนไปดูพร้อมกันเลยนะคะเริ่มที่การวางผ้าก่อนนะคะผ้าด้านในลายเชิงผ้าวางให้ลายตรงกันวางแพทเทิร์นให้เส้นกลางหน้าตรงกับลายเชิงลูกไม้เราจะวางให้เกร็ดตรงกับลายเชิงลูกไม้นะคะแพทเทิร์นชิ้นหลังไม่แยกชิ้นวางให้ตรงเชิงลูกไม้กลัดเข็มหมุดและตัดตามแพทเทิร์นเลยนะคะกลิ้งที่เส้นกลางหน้าและกลิ้งตำแหน่งห่วงกระดุมกลิ้งเฉพาะด้านบนมาร์กจุดอกมาร์กที่เส้นเอวมาร์กที่เส้นเอวมาร์กจุดอกด้านข้างก็มาร์กที่เส้นเอวเหมือนกันชิ้นหลังมาร์กที่เส้นเอวนะคะกลางหลังมาร์กที่เส้นเอวกลิ้งเกรดปูผ้าวางแพทเทิร์นแขนวางให้ตรงลายเชิงลูกไม้กลัดเข็มหมุดไว้และตัดตามแบบแพทเทิร์นเลยค่ะและกลิ้งตามแพทเทิร์นมาร์กตรงหัวแขนไว้สาบหน้าวางให้ตรงเชิงลูกไม้ตัดตามแพทเทิร์นและนำไปอัดผ้ากาวเสร็จแล้วกลิ้งตามแบบค่ะสาบชิ้นหลังวางทบผ้ากลางหลังตัดตามแพทเทิร์นเสร็จแล้วนำไปอัดผ้ากาวกลิ้งตามแบบออกมานะคะลิ้นด้านในตัดผ้ากว้าง9เซนความยาว36เซนหรือยาวกว่ารังกระดุมลงมา3เซนอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยนะคะมาดูวิธีเย็บชิ้นหลังกันก่อนนะคะกลัดเข็มหมุดที่เส้นคอให้ตรงกันที่เส้นมาร์กเอวและตามรอยกลิ้งกลัดเข็มหมุดที่เกร็ดทรงทั้งสองข้าง
และเย็บตามรอยกลัดเข็มหมุดเลยค่ะเย็บเสร็จแล้วโพ้งริมผ้ารีดแบตะเข็บเดินได้แนวที่เส้นคอไว้นะคะชิ้นหน้าแบออกมาก่อนนะคะทั้ง4ชิ้นแล้วคลิปตรงจุดอกไว้ห่างกันประมาณ 1.5 เซนตรงส่วนโค้งจะได้ไม่รั้งเวลาเย็บกลัดเข็มหมุดที่จุดอกที่เส้นเอวแล้วกลัดตามรอยกลิ้งเลยชิ้นนี้เราจะเย็บจากชายขึ้นบนส่วนชิ้นนี้เย็บจากบนถึงชายเย็บเสร็จแล้วโพ้งริมผ้ารีดแบตะเข็บทั้ง2ชิ้นเดินได้แนวที่เส้นคอไว้เสร็จแล้วเราจะเย็บห่วงกระดุมตามตำแหน่งที่มาร์กไว้ตัวลิ้นด้านในเราจะเย็บติดกับเส้นกลางหน้าด้านซ้ายนะคะเราจะเย็บปิดมุมทั้ง2ข้างแล้วกลับด้านออกมาจากนั้นเดินได้รอบตัวลิ้นแล้วเดินได้แนวติดกับเส้นกลางหน้าไว้เสร็จแล้วนำชิ้นหลังมาประกบกับชิ้นหน้ากลัดเข็มหมุดด้านข้างตามรอยกลิ้งทั้ง2ข้างนะคะและกลัดเข็มหมุดที่เส้นไหล่เสร็จแล้วนำไปเย็บนะคะเมื่อเย็บเสร็จแล้วโพ้งริมผ้ารีดแบตะเข็บให้เรียบร้อย
สาบคอที่เย็บเตรียมไว้แล้วนำมาประกบกับตัวเสื้อกลัดเข็มหมุดตามรอยกลิ้งกลัดเข็มหมุดเสร็จแล้วนำไปเย็บนะคะเล็มริมผ้าออกคลิปส่วนโค้งตรงมุมเหลี่ยมเดินได้กดสาบด้านในไว้ให้รอบนะคะกลับสาบมุมคอออกมาเสร็จแล้วนำไปรีดให้เรียบแขนนะคะจะเดินได้เนาที่หัวแขนไว้2 เส้นเสร็จแล้วเย็บเข้าแขน
โพ้งริมผ้ารีดแบบตะเข็บนะคะ เสร็จแล้วเราจะดึงรูดหัวแขน ดึงได้รูดมาถึงตรงกลางหัวแขน อีกด้านหนึ่งก็ดึงรูดมาถึงกลางหัวแขนเหมือนกัน วัดให้รอบเท่าวงแขน กลัดเข็มหมุดหัวแขนให้ตรงกับเส้นไหล่ และให้ใต้ท้องแขนล้ำไปข้างหน้า1 เซน แล้วกลัดเข็มหมุดให้รอบวงแขน เสร็จแล้วเย็บเข้าแขนเลยค่ะ ตะเข็บกลางหลังสอยติดกับตัวเสื้อไว้ ตะเข็บด้านข้างก็สอยติดเช่นกัน เสร็จแล้วก็ติดกระดุมเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเสื้อลูกไม้คอเหลี่ยมกระดุมห่วงเข้ารูป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ